สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมาชาเลนจ์พูดหน้ากล้อง30วันที่1นะคะวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องการเล่าเรื่องความหลังให้ฟังนะคะคือต้นตระกูลของเจนเนี่ยก็คือจะมาจากบ้านผาปังอำเภอแม่พริกจังหวัดลำปางคุณตาคุณยายจะมาจากที่นั่นแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่อำเภอท่องเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยซึ่งคนผาปังเนี่ยจะเรียกที่นั่นว่าบ้านดงทีเนี้ยคุณทีแรกคุณตาตามพี่ชายเขามาก็คือตามคุณลุงมาแม่จะเรียกว่าคุณลุงก็คือเสร็จแล้วก็มาเที่ยวถางป่าก็ปลูกบ้านทำไร่ทำนานะคะแล้วก็ส่วนพ่อเจนก็คือเป็นคนแป้แห่ระเบิดเจนมีสร้อยนะแห่ระเบิดใครๆก็เอิ้นเจนว่าอีแป้แห่ระเบิดทีแรกเจนโกรธนะคะแต่ตอนเนี้ยไม่เกิดแล้วค่ะเดี๋ยวมาฟังกันต่อ EP ต่อไปนะคะวันนี้บ๊ายบาย